ท่านโยกิเรื่องราวมีอย่างไรต่อหรือเจ้าค่ะภายหลังพระมหาเทพคลายความเศร้าและโทสะทักษะเป็นบุตรอันเกิดแต่พระพรหมและหากปราศจากอัตตาแล้วทักษะก็เป็นผู้ปกครองที่ดีผู้หนึ่งและเพื่อให้พิธีบูชายันสำเร็จลงพระวิษณุและพระพรหมได้ทูลขอให้พระศิวะคืนชีพให้แก่ทักษะพระศิวะตกลงคืนชีพให้แก่ทักษะแต่เนื่องจากศีรษะของทักษะไหม้ไปในกองไฟพระศิวะจึงใช้หัวของแพะที่ใช้ในการบูชายันมาต่อเป็นศีรษะของทักษะแทนนับแต่นั้นมาทักษะจึงมีศีรษะเป็นแพะและนอบน้อมต่อพระศิวะปราศจากซึ่งอัตตาแห่งตนพระศิวะหาได้ใส่ใจทรงมองไปในจักรวาลอันไกลโพ้นรอคอยการกลับมาของพลังแห่งสัตติหลังจากนั้นพระศิวะทรงบำเพ็ญตบะอย่างล้ำลึกอยู่แต่ผู้เดียวตัดขาดจากโลกทั้งสามในขณะนั้นเองฤาษีกัสสยปะหนึ่งในสัตตฤาษีมีชายาเป็นบุตรีแห่งทักษะคือนางทิติผู้เป็นมารดาแห่งอสูรทั้งปวงและได้ให้กำเนิดวัชรนาคาผู้มีฤทธิ์ยิ่งกว่าพระอินทร์วัชรนาคาและนางวารังคีธิดาอสูรผู้งดงามของอสูรนามพรหมเทวะได้ให้กำเนิดทารกะอสูรและทารกะอสูรได้บำเพ็ญตบะอย่างยิ่งยวดจนพระพรหมเมตตาประทานพรว่าเขาจะถูกสังหารได้ก็แต่ด้วยมือของบุตรพระศิวะเท่านั้นแต่ว่าพระศิวะผู้จมอยู่ในสมาธิอันยิ่งยวดจะมีชายาและบุตรนั้นห่างไกลเหลือประมาณดังนั้นทารกะอสูรจึงประหนึ่งดั่งเป็นอมตะด้วยเหตุนี้ทารกะอสูรจึงไม่เกรงกลัวผู้ใดเขารวบรวมกองทัพอสูรถล่มเทวโลกกองทัพอสูรตาหน้าเข้าถล่มสวรรค์อย่างมืดฟ้ามัวดินกองทัพอสูรห้อมล้อมพระอินทรากษัตริย์แห่งเทพเจ้าการต่อสู้นั้นรุนแรงและเทวะเป็นฝ่ายเพียงพล้ำแม้แต่พระวิษณุยังต้องล่าถอยแม้พระอัคนีก็เผาผลาญกองทัพอสูรไม่หมดไม่สิ้นแม้พระวรุณก็ไม่อาจพัดพากองกำลังอสูรจำนวนมหึมาขนาดนี้ได้ทารกะอสูรพุ่งเข้ามาในสนามรบด้วยราชรถเทียมด้วยปีศาจเมื่อได้โอกาสพระอินทร์พุ่งเข้าใส่เป็นองค์แรกด้วยวัชระอาวุธสายฟ้าที่เคยสังหารอสูรนับไม่ถ้วนแต่เมื่อวัชระกระทบกับทารกะอสูรกลับเพียงเกิดประกายไฟจิ๋ววัชระสะท้อนกลับมาอย่างรุนแรงจนพระอินทราบาดเจ็บสาหัสในทันทีต้องล่าถอยพร้อมโลหิตที่ไหลอาบโดยมือเพียงข้างเดียวทารกะอสูรปลดปล่อยอัคนีเผาผลาญกองทัพเทวะในพริบตาไม่มีผู้ใดในสามโลกที่จะหยุดยั้งข้าได้โลกแตกแยกออกลาวเทพร่วงหล่นสู่โลกต่างอาลัยด้วยรู้ว่าสงครามสิ้นสุดแล้วทารกะอสูรสถาปนาตนเองเป็นอสุรราชาผู้ปกครองทั้งสามโลกหลายพันปีผ่านไปลาวเทพตกสวรรค์ต่างยังวิงวอนต่อพระศักดิผู้สถิตอยู่ในจักรวาลอันห่างไกลจนกระทั่งคำวิงวอนนั้นไปถึงเทพธิดาน้อยผู้มาเกิดในเทือกเขาหิมาลัยอันหนาวเหน็บพระนางเมนกาพระมารดารักใคร่เทพธิดาน้อยผู้มีผิวพรรณดุจดอกบัวสีทองผู้นี้ยิ่งนักพระบิดาท้าวหิมวัตตั้งชื่อเทพธิดาผู้นี้ว่าปารวตีมีความหมายว่าบุตรีแห่งขุนเขาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์เทพธิดาไม่ได้สนใจความงามแบบสตรีเท่าใดนักแต่ปรารถนามากกว่าที่จะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันงดงามวันหนึ่งฤาษีนารถะได้เดินทางมาเยี่ยมท้าวหิมวัตและทำนายว่าปารวตีนางจะมีผู้บูชาจากทั่วทั้งโลกาพระสวามีจะไม่มีพระราชวังและยศศักดิ์ใดๆทั้งเสื้อผ้าก็เก่าและน้อยชิ้นมีเครื่องประดับแปลกประหลาดอาศัยอยู่ในที่โดดเดี่ยวที่สุดนั่นก็คือพระมหาเทพศิวะเมื่อพระนางเติบโตเข้าสู่วัยแรกสาวก็ไปปีนหน้าผาอันสูงชันเพื่อไปปรนนิบัติพระศิวะในทุกๆวัน
ด้วยน้ำบริสุทธิ์ใบไม้ดอกไม้และเครื่องสักการะวันเวลาผ่านพ้นเดือนเป็นปีเป็นหลายปีแต่พระศิวะก็ไม่เคยลืมพระเนตรเลยด้วยเหตุนี้ลาวเทวะจึงร้อนใจขอร้องให้พระกามเทพช่วยทำให้พระศิวะออกจากสมาธิและรับพระนางปารวตีเป็นชายาโดยเร็วแม้พระนางรตีเทพธิดาแห่งตัณหาผู้เป็นชายาจะกังวลถึงภัยที่อาจจะเกิดขึ้นแต่พระกามเทพก็ไร้ทางเลือกเพื่อให้ทั้งสามโลกหลุดพ้นจากทารกะอสูรพระกามเทพจึงเลือกแผลงสอนที่ทรงพลานุภาพที่สุดสโมหนาสอนหรือสอนแห่งความหลงไหลอันบ้าคลั่งพระศิวะรับรู้ถึงพลังของตัณหาที่ทำให้สมาธิอันลึกล้ำหลายพันปีขาดลงเมื่อปราศจากตบะไฟโทสะอันยิ่งยวดที่สั่งสมมานับพันปีพุ่งออกจากพระเนตรเผาผลาญร่างของพระกามเทพกลายเป็นผุยผงด้วยความเห็นใจแก่นางรตีพระศิวะจึงให้พรโดยที่นางรตีเท่านั้นที่จะเห็นพระกามเทพได้แล้วก็ทรงหายไปทิ้งให้พระนางปาวารตีต้องโดดเดี่ยวและโศกเศร้าเป็นที่สุดหลังจากนั้นไม่นานพระฤาษีนารถะก็ได้เดินทางมาหาพระแม่ปาวารตีสอนมันตราและตาปัสสยะหรือการบำเพ็ญให้เกิดไฟที่จะเผาผลาญกิเลสและความปรารถนาทางโลกพระนางบำเพ็ญเพียรอย่างยากลำบากด้วยความเต็มใจแม้ว่าจะต้องพ่ายผอมและเผชิญกับความร้อนดั่งไฟแม้ว่าจะต้องเผชิญกับพายุฝนที่โหมกระหน่ำวันคืนผ่านไปด้วยความเพียรอันยิ่งยวดของพระนางในที่สุดพลังแห่งศักติก็ตื่นขึ้นพระศิวะรับรู้ในทันทีถึงการตื่นขึ้นของพลังแห่งศักติจึงยอมปรากฏพระวรกายโอ้ในที่สุดเจ้าก็กลับมาแล้วสตรีไม่สิปาวราตรีจักรวาลเริ่มเข้าสู่สมดุลอีกครั้งพระองค์ทั้งสองอภิเษกสมรสกันอย่างมีความสุขและให้กำเนิดพระสกันทะหรือขันธกุมารผู้ซึ่งจะนำทัพแห่งเทวะปลดปล่อยโลกทั้งสามจากทารกะอสูรเข้ามาเลยไอ้หนูแล้วอย่างไรต่อหรือเจ้าข้าวันนี้ข้าเหนื่อยและหิวแล้ววันหน้าเจ้าค่อยมาฟังต่อก็แล้วกันถ้าท่านหิวข้าเชิญท่านที่ร้านลูกหนูเดลิเคซี่เจ้าค่ะเพราะร้านลูกหนูเดลิเคซี่มีอาหารหลากหลายสไตล์บรรยากาศเป็นกันเองร่มรื่นเหมือนอยู่ที่บ้านมีที่จอดรถและยังมีพื้นที่สันทนาการให้บริการแวะไปที่ร้านได้เลยนะ